แต่ก็กลัวทนไม่ไหวมีแม่ชีคนหนึ่งน่าจะอายุ60 กว่าแล้วนะท่านไปเยี่ยมไปกับพระท่านก็ไปเยี่ยมครูบาที่กุฏิไปกับหมู่คณะพระมาจากวัดอื่นยังมีปัญหาเรื่องกามเราบอกเฮ้ยรุ่นนี้ยังมีอารมณ์ทางเพศอยู่แล้ว60น่ามีแหละ60น่ะแต่ครูบาไม่ได้ถามอายุแต่ดูจากลักษณะแล้วต้องมี60ขึ้นแหละเราบอกรุ่นนี้ยังมีพวกนี้อยู่เหรอเราบอกมันไม่ได้เลือกหนุ่มเลือกแก่ว่าอย่างนั้นโอ้นะมันเป็นยังไงเราก็ถามแม่ชีมันเป็นยังไงเวลามันขึ้นมันเป็นยังไงกรรมก็บอกชอบมันชอบเห็นปุ๊บชอบเงี้ยรู้สึกชอบแสดงว่าเขาเข้าใจเรื่องกามไม่ได้ใช่ว่าไม่มีอารมณ์ทางเพศแล้วไม่มีกามไม่ใช่กามหมายความว่าพอใจนะในรูปลักษณ์นั้นอย่างถ้าเป็นพระเป็นผู้ชายเนี่ยก็พอใจในความงามของผู้หญิงนะถ้าเป็นผู้หญิงก็พอใจในความที่ตนเองยอมรับเช่นบางคนชอบความหล่อบางคนชอบความเท่บางคนชอบมันมีความรู้สึกยินดีพอใจและอยากเป็นเจ้าของอยากกอดอยากหอมอยากอยู่ใกล้นะอยากครอบครองนี่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอวัยวะเลยนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอวัยวะเพศเลยไม่ได้เกี่ยวเลยแต่ใจมันเป็นกามมันติดด้วยกามราคะนะแสดงว่าแม่ชีรูปนั้นท่านเข้าใจเรื่องกามดีนะถ้าพูดถึงเรื่องกามมันต้องพูดเรื่องของใจไม่ใช่เรื่องของอวัยวะนะบางคนสมรรถภาพทางเพศนี้ไม่มีแล้วเสื่อมแต่ยังอยากอยู่ใกล้อยากเป็นเจ้าของอยากครอบครองอยากกอดอยากหอมอยากได้มานะเท่าขนาดไหนก็เอานะอย่างถ้าเป็นผู้ชายนี่อายุ70-80นี่เมียนี่อายุ20 กว่าเงี้ยนี่นะครูบาเคยเห็นมาแล้วทั้งที่ตัวเองไม่มีปัญญาแล้วไม่มีแท้รุ่นนั้นอ่ะรุ่นบักเขือเหี่ยวแล้วมะเขือเผาแล้วแต่อยากเป็นเจ้าของเข้าใจไหมอยากครอบครองนะได้จับได้บายก็เอาภาษาอีสานได้จับได้ต้องได้บายแค่นั้นแหละเรื่องของกามนะไม่ต้องไปสัมผัสถ้าเป็นนักบวชนี่ถ้าเป็นนักบวชเป็นพระแค่เห็นปุ๊บสวยแล้วตัวเองเกิดความยินดีพอใจขึ้นมานะเกิดสัญญาความจำใครควรคิดเป็นสังขารปรุงแต่งต่อนะหลับตาลงก็เห็นคนนี้ลืมตาก็เห็นคนนี้นะใจไม่เคยอยู่กับกายแล้วนี่ใจไปอยู่กับความงามนั้นความที่ตัวเองพอใจนั่นแหละคือกามราคะทั้งที่ไม่ได้จับไม่ได้สัมผัสเลยแต่ใจนั้นผิดแล้วนะใจนั่นแหละรับผลของกามเรียบร้อยเพราะถูกอารมณ์กามนั้นครอบงำเล่นงานเขาแล้วมันเกิดที่ใจนะท่านจะพูดผิดศีลนะผิดเรียบร้อยแล้วนะผิดพระวินัยเรียบร้อยแล้วไม่จำเป็นต้องแสดงออกถึงทางกายแต่ใจมันนำไปแล้วนะเป็นมโนกรรมกายไม่ได้ไปทำนะแต่ใจนี่โอ้ยเดินไปไหนก็นึกถึงอย่างมีครั้งหนึ่งเขาบิณฑบาตอยู่ที่ช่องเม็กนะบิณฑบาตถนนวัฒนธรรมก็จะมีคนมาใส่บาตรกันเยอะทั้งชาวไทยชาวลาวนะมันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคือแต่งตัวนี่แบบโชว์หน้าอกนะเห็นเบิ่มเทิ่มเลยล่ะนะบักแตงโมเลยนะพระทีนี้ก็เห็นแล้วก็แบบเขาไปคุยกันเรื่องนี้อีกองค์หนึ่งท่านติดมากเรื่องนี้ท่านเลยมาถามครูบาคือหลับตาลงจะเห็นแต่สิ่งเดียวแล้วบอก
คนที่ไปใส่บาตรเป็นร้อยเลยนะทำไมจำได้แต่คนเดียวเข้าใจไหมทำไมจำได้อยู่คนเดียวคนใส่บาตรนี่เป็นร้อยเลยเห็นไหมว่าใจมันเข้าไปคล้องปุ๊บมันเห็นปุ๊บมันยึดปั๊บนั่นแหละเขาเรียกว่าอารมณ์กามราคะเล่นงานเขาแล้วหลับตาลงก็เห็นเดินไปสุดบิณฑบาตก็ยังระลึกถึงคนนี้อยู่มันตั้งอยู่ในสัญญาในความจำเราปล่อยมันไหลไปอยู่งั้นไม่ยอมดึงมันกลับมาตั้งแต่ต้นไม่ยอมกลับมาสู่ฐานคือลมหายใจนะตัวครูบาเองเนี่ยสมัยบวชใหม่ๆนี่ก็หนักเรื่องพวกนี้ครูบาระมัดระวังมากเรื่องกามเพราะรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่มีของพวกนี้เยอะพอสมควรการบิณฑบาตเรานี่แทบไม่มองหน้าคนเลยจะเดินก้มหน้าถ้าสังเกตครูบาจนติดนิสัยเดินก้มเห็นไหมเวลาเราบิณฑบาตเราจะเดินก้มตลอดเราติดนิสัยเราฝึกจนติดนิสัยนะเราเดินเราจะไม่ยืดอกไม่อะไรจะก้มตลอดมันติดเป็นนิสัยไปเราพยายามที่จะไม่มองหน้าไม่มองอะไรนะเพราะเรารู้ว่าเรานี่เป็นผู้ที่ถ้าเห็นสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มันพอใจมันยินดีนะแต่ก็ก้มไปเห็นเท้าเนี่ยนะเห็นเท้าผู้หญิงสวยมากขาวจั๊วะสะอาดสะอ้านโอ้ถูกสเปคเลยนะเล็บนี่สะอาดคือเท้าแบบสะอาดอะดูดีตายละนี่ที่แรกก็เห็นมาก็พิจารณาอยู่แหละนี่เท้าเด็กเท้าคนแก่ก็พิจารณาเป็นอสุภะอยู่เป็นของงามของไม่งามอยู่โอ้นี่เดี๋ยวสักหน่อยเด็กคนนี้ก็จะเป็นเหมือนคนนี้เนี่ยไม่แน่นอนเนาะอย่างนั้นอย่างนี้คิดไปไงพอไปเจอขาสวยๆเท้าสวยปุ๊บมันหยุดเลยทีการพิจารณาทั้งหมดหยุดอยากเห็นแต่หน้าเขาทีนี้นั่นแหละเริ่มเห็นไหมมันจะบังคับให้เรามันจะพิสูจน์ว่ามันจะสวยจริงไหมอะไรเงี้ยจนทนไม่ไหวต้องเงยหน้าขึ้นมองหยันหน้าขึ้นมองโอ้โหแค่เห็นหน้าแค่นั้นแหละเดินบิณฑบาตสุดสายก็ยังไม่ลืมเลยตายอย่างวะทำไงล่ะทีนี้ทั้งรัวคำบริกรรมทั้งดึงลมสั้นลมยาวโอ้สารพัดเนี่ยก็จะสลัดมันออกได้เนี่ยเห็นไหมยิ่งคนมันไม่ค่อยได้เห็นน่ะมันเหมือนพวกทหารน่ะอยู่แต่ค่ายไม่ได้เห็นผู้หญิงอ่ะเห็นใครก็สวยไปหมดอ่ะเข้าใจไหมถ้าไปถามความรู้สึกของทหารจะเข้าใจอารมณ์นี้อยู่แต่ในค่ายไม่เห็นผู้หญิงพอออกมาข้างนอกเห็นใครก็สวยไปหมดเลยมันจะลักษณะอย่างนั้นเลยถ้าเป็นผู้ชายนะทั้งที่สมัยครูบาเรียนรอดอเงี้ยในโรงเรียนเรามันก็คนเดิมนั่นแหละแต่พอเราไปเข้าค่ายฝึกรอดอเงี้ย15 วันเราไม่ได้เห็นผู้หญิงเลยเชื่อไหมว่ากลับมาโรงเรียนมีแต่คนสวย เราเลยเข้าใจว่าโอ้พระเห็นเนนสวยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะอะไรเพราะไม่ได้เห็นพวกนี้เนี่ยโอ้ยอันตรายกามพวกนี้กามมาแล้วครับวิธีจะหยุดกามวิธีจะหยุดซึ่งกามมาแล้วครับอุบายที่ครูบาใช้นะเบื้องต้นมันมีเบื้องต้นมีท่ามกลางมีที่สุดเบื้องต้นอาศัยการพิจารณาคำว่าพิจารณาหมายถึงอาศัยความคิดเพื่อแก้ความคิดนะที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเรื่องให้คิดถึงเรื่องอสุภะคิดถึงเรื่องไม่สวยไม่งามเราลองแยกกันมาดูซิเพราะอะไรเพราะมันคิดแต่เรื่องงามมันชอบคิดไปแต่เรื่องสวยๆงามลองคิดเรื่องไม่งามให้มันดูบ้างอันนี้เอาความคิดแก้ความคิดนี่แก้ในเบื้องต้นได้ชั่วขณะแต่ไม่มีทางขาดจากกามได้เพราะมันยังวนอยู่ในวัฏฏะของคือความคิดนะนี่เบื้องต้นเป็นหลักการวิธีการเอาความคิดแก้ความคิดและคนส่วนใหญ่จะใช้วิธีนี้และกามมาราคะก็ไม่เคยหายสักทีเพราะอะไรเพราะมันแค่เบื้องต้นแก้ชั่วขณะเอาคิดนี่มาแก้คิดนี่เท่านั้นเองเอาเหตุเอาผลมาหักล้างกันนะเพื่อให้คลายอารมณ์นั้นออกมาบ้างนะ
วิธีที่สองฝึกสมาธินะฝึกสมาธิหรือเรียกว่าสมถะฝึกสมถะพอฝึกสมาธิปุ๊บจิตไม่คิดสิ่งใดจิตเข้าไปสู่ความสงบความว่างนะก็จะเป็นอิสระชั่วขณะหนึ่งแต่พอออกมาปุ๊บก็จะคิดอีกอันนี้ก็ถือว่าแก้ได้ในระดับหนึ่งเอาฌานเข้าไปข่มไว้กำลังของสมถะนี่จะข่มอารมณ์กามไว้ประหนึ่งว่าเอาหินทับหญ้าไว้เขาเรียกว่าข่มไว้ถ้าจิตนี่มีอาหารในความสงบอยู่ในเป็นสมบัติของใจจิตมันจะไม่คิดไปถึงเรื่องของอื่นเรื่องของกามมาราคะมันจะไม่โหยหาอาหารอื่นเหมือนเรากินข้าวอิ่มแล้วเราจะไม่ได้อยากกินอะไรเลยลักษณะเดียวกันถ้าเรากินข้าวอิ่มแล้วต่อให้เอาของอร่อยมากๆมาวางไว้ตัวหน้ามันก็เฉยได้เพราะอะไรเพราะมันอิ่มเมื่อจิตได้กำลังของความสงบหนุนใจอยู่เรื่องของกามมาราคะนี้ก็จะไม่ปรากฏแต่เมื่อใดก็ตามสมาธิหรือเรียกว่าสมถะนี่เสื่อมนะเรียกว่าจิตเสื่อมจากฌานอารมณ์กามมาราคะนี่จะตีขึ้นมาหมดเลยเพราะมันไม่ได้ถูกชำระเพราะมันเข้าไม่ถึงความคิดไม่เห็นความคิด วิธีที่สามวิธีนี้เด็ดขาดที่สุดนะคือวิธีฝึกอานาปานสตินะจนเป็นผู้เห็นความคิดแล้วเป็นผู้ขาดแล้วซึ่งความคิดคำว่าเห็นความคิดหมายความว่ามีสติกำหนดรู้ซึ่งความคิดเมื่อมีสติกำหนดรู้ซึ่งความคิดจะเห็นว่าความคิดนั้นเป็นเพียงความคิดประหนึ่งว่าเรารู้สึกว่านี่คือเรานั่นคือเขาไม่ใช่เราเข้าใจไหมครูบาเห็นชัดว่านี่คือครูบาอยู่แค่นี้ที่เหลือนั่นน่ะเป็นคนอื่นหมดเลยเห็นอยู่นะความคิดก็เหมือนกันมันจะคิดดีคิดชั่วคิดถูกคิดผิดคิดอะไรก็ตามมันเป็นเพียงแค่ความคิดสติเป็นผู้กำหนดเห็นซึ่งความคิดสภาวะปรากฏแจ้งเรียกว่าหนึ่งสิ่งถูกรู้กับหนึ่งผู้รู้เห็นว่าไอ้ผู้รู้หรือเรียกว่าสติหรือเรียกว่าจิตเนี่ยขาดออกจากขันธ์ห้านะสังขารนั้นเป็นขันธ์ห้าลมเป็นขันธ์ห้าเวทนาเป็นขันธ์ห้าความจำได้ว่านี่คือสิ่งนี้นี่ถูกนี่ผิดนี่ชายนี่หญิงนี่ศัตรูนี่มิตรนั่นเป็นขันธ์ห้าสติเด่นขึ้นมาเมื่อไหร่จะเห็นขันธ์ห้าทำงานนั่นเรียกว่าจิตกับขันธ์ห้าแยกขาดคำว่าแยกขาดคือไม่ไหลเข้าไปรวมกับขันธ์ห้าเป็นผู้กำหนดรู้กำหนดดูขันธ์ห้านะเห็นมันทำงานอยู่อย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าผู้รู้ตื่นนะเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งเห็นการทำงานของขันธ์อย่างแจ่มแจ้งนะเพราะขันธ์นั้นเป็นสมมุตินะขันธ์นั้นเป็นสมมุตินะตัวสติหรือเรียกว่าจิตเนี่ยที่มันเด่นด้วยกำลังของอานาปานสติเนี่ยนะไปกำหนดรู้สิ่งเหล่านั้นเรียกว่าพิจารณานี่คำว่าพิจารณาอย่างแท้จริงนะคำว่าพิจารณาเป็นถึงว่าเป็นผู้เฝ้ารู้เฝ้าดูตามรู้ตามเห็นสิ่งเหล่านั้นโดยไม่ไหลเข้าไปมันจะประกอบไปด้วยจิตชนิดนี้จะประกอบไปด้วยหนึ่งสมถะนะคำว่าสมถะนี่หมายถึงศีลสมาธินะคำว่าสมถะหรือเรียกว่ากำลังของสมาธิกับจิตเนี่ยรวมเป็นหนึ่งเด่นอยู่จิตตั้งมั่นนั่นแหละคำว่าจิตเป็นสมาธิหมายถึงจิตตั้งมั่นไม่ไหลไปรวมกับสิ่งต่างๆเขาเรียกว่ารู้สึกตัวชัดไหมถ้าพูดอย่างนี้เป็นความรู้สึกตัวเด่นอยู่นะความรู้สึกตัวเรียกว่าจิตตัวนี้มีกำลังของสมาธิหนุนเด่นนะ
ความคิดปรากฏขึ้นจึงเป็นผู้กำหนดเห็นความคิดโดยไม่ไหลเข้าไปเป็นความคิดนะพระพุทธองค์ท่านบอกว่าเราเป็นอิสระแล้วนั้นบอกนะเราเป็นอิสระแล้วเคยดูหนังพระพุทธเจ้าไหมมันมีตอนที่ท่านตรัสรู้ท่านประกาศตนเลยว่าเราเป็นอิสระจากความคิดเคยดูไหมหนังมันทำดีมากเลยนะหนังทำดีมากเราเป็นอิสระแล้วจากความคิดนะท่านว่าเราเป็นอิสระแล้วจากความปรุงแต่งทั้งหมดนะความคิดต่างๆนะบุคคลใดเห็นความคิดเป็นความคิดได้นะมโนกรรมนั้นจึงไม่ใช่ของเราทีนี้ศีลจะบริบูรณ์อย่างแท้จริงทำไมปุถุชนถึงตกนรกนะเพราะอะไรเพราะมโนกรรมนะถ้าจะหมายเอาความว่าเอาหมายถึงศีลว่าการไม่พาตัวเองนี่ไปทำความชั่วไม่ไปลักขโมยไม่พูดจานะที่มันไม่ดีนะไม่พากายพวกนี้ไปทำง่ายมากง่ายจริงๆถ้าจะเอาศีลชนิดนี้นะไม่ยากเลยทำตัวเองเป็นคนพิการซะนอนอยู่บนเตียงเป็นผักพูดก็ไม่ได้นะหรือเอาง่ายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะศีลนี่คงบริบูรณ์มากเลยเข้าใจไหมจริงไหมนอนอยู่เฉยๆมันจะทำความชั่วอะไรนะถ้าจะเอาความบริบูรณ์อย่างนั้นง่ายนิดเดียวครูบาทำให้ตอนนี้ก็ได้เลยจับฉีดยาให้หมดมันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตศีลจะได้บริบูรณ์แต่ความเป็นจริงแล้วมันคือใจเขาเรียกว่ามโนกรรมนะความบริสุทธิ์แห่ง3ประการนี่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมหลักใหญ่คือมโนกรรมสัตว์จะบริสุทธิ์ได้ต้องอยู่ต่อเมื่อมโนกรรมนั้นขาดหรือเรียกว่าความคิดไม่ใช่เราเท่านั้นทำไมพระโสดาบันถึงเป็นผู้ไม่กลับ1ท่านไม่กลับไปสู่โลกไม่หลงไปทำความชั่วนะเป็นผู้ไม่กลับไปทำความชั่วนี่คือคุณสมบัติของพระโสดาบันนะไม่หลงความคิดปรุงแต่งนะมีสมาธิในระดับหนึ่งอาจไม่มากหลวงปู่ดูลยิ่งพูดชัดนะหลวงปู่ดูลนี่พูดชัดเลยในคุณสมบัติของพระโสดาบันท่านบอกเลยว่าบุคคลใดที่เห็นความคิดนะเป็นผู้กำหนดรู้ซึ่งความคิดไม่ไหลหลงเป็นความคิดพูดง่ายคือไม่ไหลเข้าไปเป็นความคิดนั่นคือคุณสมบัติของพระโสดาบันเนี่ยนั่นแหละพระโสดาบันเป็นผู้เห็นแล้วซึ่งสังขารไม่ใช่เราถูกไหมนะเราบอกว่าพระโสดาบันนี่ละสังโยชน์นะเห็นว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่สัตว์บุคคลเราเขาเห็นแล้วว่าสังขารไม่ใช่เรานะแต่เราเข้าใจว่ายังไงสังขารร่างกายเข้าใจว่าเนี่ยนะตายแน่ครูบาก็คงว่าคงเป็นพระโสดาบันกันทั้งโลกเลยเพราะใครก็รู้ว่าตัวเองต้องตายอยู่แล้วนะคำว่าสังขารนะไม่ใช่เราหมายความว่าความคิดปรุงแต่งเป็นผู้กำหนดเห็นซึ่งความคิดเป็นผู้ขาดแล้วซึ่งความคิดต่างหากขันธ์5มีอะไรรูปถ้าจะพูดถึงเรื่องกายคือรูปถูกไหมรูปคือกายนะธาตุ4นี่คือรูปเนี่ยที่ประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลมเนี่ยสกลกายเนี่ยก้อนนะเนี่ยเรียกว่ารูปเวทนาคือความรู้สึกสัญญาคือความยึดความหมายนะสัญญาเนี่ยหมายถึงว่าจำได้หมายรู้คำว่าสัญญานี่มิตรนี่ศัตรูนั่นก็คือเรียกว่าสัญญานะนี่ครอบครัวเรานี่ญาติเรานี่พี่น้องเราเนี่ยเป็นสัญญาทั้งหมดนี่ชื่อนี้วัตถุนี้ชื่อนี้อันนี้เรียกอย่างนี้นี่เรียกว่าสัญญาความโกรธที่ตัวเองยึดไว้นั่นก็เป็นสัญญาจดจำไว้เมมบันทึกไว้หมดแล้ว
ความจำต่างๆทั้งหมดเรียกว่าสัญญาสังขารเห็นไหมเนี่ยหนึ่งในขันธ์ห้าเรียกว่าสังขารความคิดปรุงแต่งนี่ถ้าจะพูดวิญญาณเรียกว่าความรู้อยู่วิญญาณนี่จะเกาะอยู่ทุกขันธ์พูดถึงว่าวิญญาณนี่หมายถึงจิตก็ได้นะเป็นชื่อเรียกวิญญาณก็เรียกว่าจิตนะเมื่อความรู้นี้ตั้งอยู่ในเวทนาหมายความว่าพบเกิดที่เวทนาความรู้ตั้งอยู่ที่อารมณ์ใดพบไปเกิดที่อารมณ์นั้นเรียกว่าเกิดขึ้นในอารมณ์นั้นนี่การเกิดในทางปรมัตถธรรมไม่ได้การเกิดด้วยการมีชีวิตแต่การเกิดขึ้นด้วยอารมณ์จิตไปผูกกับอารมณ์ใดจิตจะเป็นผู้รับผลของอารมณ์นั้นมันถึงสุขถึงทุกข์กันไงนะพอไปความจิตนี่ไปตั้งอยู่ในความพอใจนะในสิ่งที่มันสร้างเหตุแล้วเกิดความยินดีพอใจจิตก็ได้รับผลนั้นคือความสุขพอจิตไปตั้งอยู่ในสิ่งที่ตนเองไม่พอใจนะไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นนะอยากหนีไกลๆนะหรืออยากได้แล้วไม่ได้เงี้ยจิตก็จะเป็นผู้รับผลแห่งความทุกข์นั่นแหละภพจะเห็นเลยว่าถ้าพูดถึงในด้านปรมัตถธรรมนะเราจะเห็นเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเป็นหลายอย่างมากเลยจิตเราเนี่ยเป็นทั้งอสุรกายเป็นทั้งเทวดาเป็นทั้งมนุษย์เป็นทั้งสัตว์ดิรัจฉานเป็นทั้งเปรตนะอันนี้พูดถึงเรื่องจิตนะไม่ได้พูดถึงกายเนี่ยมนุษย์สเปโตกายเป็นมนุษย์ใจเป็นเปรตใจมีความยึดหวงนะมีความอยากได้มีความโลภมีความอยากครอบครองเงี้ยเขาเรียกมนุษย์สเปโตมีความหวงแหนนะไม่อยากให้หวงมีแต่จะเอานั่นแหละเขาเรียกมนุษย์สเปโตนะเมื่อใดก็ตามใจมีแต่ความหวาดกลัวหวาดระแวงนะรู้สึกว่าไม่มั่นคงนะมันหวาดระแวงไปหมดเลยเหมือนสัตว์จะรู้สึกหวาดกลัวหวาดระแวงอยู่เสมอเรียกมนุษย์เดรัจฉานกายเป็นมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานเมื่อใดก็ตามใจมีความเมตตากรุณามีความสุขความเบิกบานอยู่ก็เรียกเทวดาใจที่มันแบกความทุกข์หนักอึ้งอยู่ในหัวใจเรียกว่านรกสัตว์นรกก็เป็นอยู่ที่ใจเราทั้งนั้นนี่เวียนอยู่ในภพเหล่านี้ไม่ต้องไปพูดถึงภพที่ตายไปแล้วอันนั้นไม่มีใครรู้ได้หรอกเอามันรู้ตอนนี้เลยนะแต่ถ้าพูดเป็นปกติงี้ก็รับไม่ได้เพราะมันธรรมดาเกินไปชอบอภินิหารถูกไหมแต่พูดงี้ใครก็รู้แล้วครูบาแต่ความเป็นธรรมดานี่แหละจะนำไปสู่ความเป็นอภินิหารอย่างนั้นนะคุณสมบัติของจิตเมื่อตั้งอยู่ในภพใดมากย่อมนำไปสู่ภพนั้นนั่นแสดงว่าทำกรรมนั้นไว้มากทำสิ่งนั้นไว้มากเวลาฝันเวลาอะไรนี่วัดได้เลยวัดคุณสมบัติของจิตได้ด้วยความฝันเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันแสดงถึงความเบื้องลึกของใจที่มันมีสมบัติอยู่ข้างในใครที่มีความดีไม่มีความกังวลเลยมันจะฝันกังวลนี่ยากนะไม่มีความกังวลอยู่ในใจมีแต่บุญมีแต่ทานกับฝันแต่เรื่องทำบุญทำทานมีแต่ฝันดีๆเนี่ยคนอะไรที่แบกความกังวลไว้ในใจนี่จะฝันแต่เรื่องที่มันกังวลอย่างครูบาช่วงปฏิบัติอยากบวชฝันแต่เรื่องบวชไม่ฝันเรื่องอื่นเลยฝันเห็นแต่พระพุทธเจ้าเห็นแต่สิ่งดีๆนะเพราะอะไรเพราะใจเราโน้มไปทางธรรมหมดแล้วซึ่งเมื่อก่อนนี่ฝันแต่เรื่องการเรื่องงานนะฝันแต่ทำงาน
ราะอะไรใจมันกังวลอยู่กับงานเนี่ยถ้าใจไปผูกกับผู้หญิงกับแฟนนี่ก็ฝันถึงแต่แฟนเนี่ยประสบการณ์ฟังไว้ทุกคนเป็นหมดถ้าจะไปสอบก็ฝันแต่เรื่องสอบนะมันกังวลใจนั่นเขาเรียกว่าแบกความกังวลไว้นะช่วงเราปฏิบัติธรรมก็ฝันแต่เรื่องครูบานี่ฝันฝันเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเกือบทุกวันฝันเห็นครูบาอาจารย์นี่เกือบทุกวันนะฝันเห็นหลวงตามหาบัวเพราะเราชอบฟังหลวงตามหาบัวมากเปิดเทศท่านฟังตลอดในฝันก็ท่านพาไปเลี้ยงควายหลวงตามหาบัวนะอยู่ทุ่งนาไหนก็ไม่รู้มีกระต๊อบเรามันคนบ้านนอกเรามันเติบโตตั้งแต่คืออยู่แต่บ้านนอกมาท้องไร่ท้องนาความฝันส่วนใหญ่มันก็เลยไปทางนั้นถ้าคนเติบโตในเมืองก็จะฝันแต่ในเมืองกันแหละหลวงตามหาบัวพาไปเลี้ยงควายไว้ในฝันนะน้อยไปเคียนกล้วยว่าท่านภาษาอีสานภาษากลางบอกว่าไปย้ายที่ควายหน่อยมันร้อนแล้วก็นี่มันหลวงตามหาบัวนี่มันพระอะไรเลี้ยงควายแล้วก็ว่าตำหนิท่านในฝันนะแต่ก็ด้วยว่าท่านเป็นหลวงตามหาบัวก็เลยไปทำท่านก็ยิ้มนั่งยองๆนะอังสาก็ไม่ใส่แต่สบงนั่งยองๆยิ้มใส่เราเนี่ยครูบาก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยเวลาตื่นขึ้นมาก็รู้สึกดีนะรู้สึกปิติใจเพราะว่าได้ฝันเห็นครูบาอาจารย์ไหมว่าในฝันนั้นถ้ามันฝันไปเรื่องมีความสุขมันก็มีความสุขสุขทุกข์มันอยู่ในความคิดนี่แหละฝันไปงั้นน่ะทีนี้ฝันเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยฝันเห็นพระพุทธเจ้าองค์พระพุทธเจ้านี่ใหญ่มากเห็นเป็นครึ่งท่อนลอยอยู่กลางอากาศเด่นอยู่บนฟ้าเป็นครึ่งท่อนสวยงามที่สุดเท่าที่ความรู้สึกเราจะรับรู้ได้ว่ามันสวยงามนะในแบบฉบับของครูบาแล้วแต่จิตมันจะสร้างมโนภาพนั้นขึ้นมานะเข้าใจไหมพระพุทธเจ้าแต่ละคนเนี่ยสมมติว่า100 คนฝันเห็นพระพุทธเจ้า100 คนไม่เหมือนกันสักคนหรอกแต่อยู่ในลักษณะที่คล้ายๆกันนะแต่ในความฝันมันรู้เลยว่านั่นคือพระพุทธเจ้านะมันตั้งยึดไว้แล้วว่าพระพุทธเจ้าสวยมากท่านก็ยื่นบันไดลิงบันไดไม้ไผ่นะยื่นลงมาแล้วก็บอกว่าให้รีบปีนขึ้นมาแต่พูดเป็นภาษาอีสานนะเฝ้าปีนขึ้นมาเห็นไหมในฝันครูบาจะเป็นภาษาอีสานเพราะว่าเราชินกับการใช้ภาษาอีสานเข้าใจไหมถ้าคนภาคกลางก็จะไม่เคยฝันเป็นภาษาอีสานหรอกคนภาคกลางน่ะฝันเป็นภาษากลางคนใต้ก็จะฝันเป็นคนภาษาใต้นะใช้สมมุติที่มันเคยชินมันจะปรุงตัวนั้นขึ้นมาแล้วก็ฝันท่านบอกว่าเฝ้าปีนกันมาเข้าที่ถ่ายเรื่องพี่รีบปีนขึ้นมานะเราจะรออยู่ข้างบนนี้นะโอ้ยเราก็อยากเห็นพระพุทธเจ้าอยากไปอยู่กับพระพุทธเจ้าไงยังไม่ทันได้ปีนเลยตื่นก่อนมันดีใจนะตื่นขึ้นมานั่งร้องไห้โอ้ยดีใจกราบที่นอนกราบแล้วกราบอีกนะฝันดีมีกำลังใจลุกขึ้นมาเดินจงกรมนั่งสมาธิต่อนะได้กำลังใจแล้วนะเหมือนมีคนเอาเงินมาวางไว้ต่อหน้าเนี่ยทำงานนี้เสร็จจะได้เงินนี่แน่โอ้ยซัดเลยครูบาอย่างนั้นเลยนะความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นตื่นขึ้นมานี่ลุกไปเดินจงกรมเลยฝันเห็นครูบาอาจารย์ฝันเห็นหลวงปู่จันเรียนอย่างเงี้ยนะมีคนทะเลาะกันเรื่องพระอรหันต์พระ2 รูปทะเลาะกันพระองค์นี้กับพระองค์นี้ทะเลาะกันนะว่าตัวเองนี่เป็นพระอรหันต์ไอ้เราก็ยืนฟังอยู่เราก็เป็นพระในฝันนะแต่ตอนนั้นยังไม่เป็นพระนะยังไม่บวชในฝันเราก็เป็นพระเหมือนกันนะแล้วก็นั่งฟังเขาทะเลาะกันเรื่องพระอรหันต์เราจะกราบใครเราไม่รู้จะกราบใครเขาคนนี้ก็ว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์องค์นี้ก็ว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ทะเลาะกันหลวงปู่จันเรียนก็เลยมาตัดสินให้ในฝันนะในฝันท่านเดินมาพี่แล้วก็จับหัวเราพี่องค์พี่คอยแมนจับหัวครูบา
เชื่อไหมว่าถ้าเอามือแตะหัวนี่ความรู้สึกเหมือนแบบวิญญาณในถูกกระชาก ถ้าเป็นในหนังแฟนตาซีก็คงแบบ เป็นเพลงที่แบบ มันฟิ้งขึ้นมาแบบโอ้โหมันอัศจรรย์น่ะ ความรู้สึกมันอัศจรรย์มาก จนสะดุ้งตื่น มันอัศจรรย์มากมันเหมือนเรานี่ถูกกระชากวิญญาณออกมาลอยล่องลอยมา ความรู้สึกมันปีติมันท่านมาจับหัวเราแค่นั้นแหละแล้วบอกว่าพี่พระอรหันต์อยู่พี่หน่อยในฝันนะมันอยากเป็นพระอรหันต์ตอนนั้น ไอเราอยากเป็นพระอรหันต์ไงมันก็เลยฝันแต่เรื่องพวกนี้บ้าไปกับความฝันครูบานะแต่ได้กำลังใจพอฝันอย่างนั้นได้กำลังใจทีนี้ใจมันก็โน้มไปทางธรรมต่อให้มันปฏิบัติยังไม่ถูกก็ตามเถอะมันก็มุ่งหาไปสู่ความถูกต้องเหมือนเดิมฝันเยอะเห็นไหมฝันว่าเข้าไปกราบหลวงตามหาบัวอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดพระนั่งอยู่ในศาลาเป็นร้อยนะไอเราห่มผ้าจีวรเรียบร้อยแล้วแต่ว่าหัวไม่ได้โกนหลวงตามหาบัวชี้หน้าบอกทำไมยังไม่โกนหัวเรานี่สะดุ้งตกใจรีบออกถอยคานออกมาเพื่อที่จะไปโกนหัวถามพระที่นั่งอยู่นั้นไม่มีใครพูดด้วยสักคนนั่งเงียบอย่างกับพระพุทธรูปหากุฏิตัวเองก็ไม่เจอในฝันนั่นน่ะกุฏิเราอยู่ไหนเราหากุฏิตัวเองไม่เจอหาที่อยู่ตัวเองไม่เจอนะจะไปยืมมีดโกนใครก็ไม่มีใครมีมีดโกนไม่มีใครพูดด้วยก็เลยเดินไปจะหากุฏิตัวเองไปเจอเนนกำลังหาปลาหาปูอยู่เราบอกเนนมีมีดโกนไหมเนนบอกนี่จะไปโกนไปเกินอะไรนี่มาหาปลาผิดไปเนนชวนหาปลาแล้วก็ว่าเนนผีบ้าแล้วว่าก็ด่าเนนในฝันเนนเลยไปหาจับปูจับปลาแล้วครูบาก็เลยเดินหนีไปเจอครูบานัทอาบน้ำอยู่ข้างสระแล้วก็มองเราเห็นเขากำลังอาบน้ำอยู่นัดก็เลยตะโกนมาว่าสงน้ำสีไฟบวชสีฟ้าไปบวชกันอาบน้ำพี่จะรีบไปบวชนัดบอกครูบานัทนะในสมัยที่เรายังไม่บวชนะในสมัยที่ครูบายังไม่บวชเลยนี่พูดความหลังมากแล้วก็ดีเราว่าแล้วก็ไปเดินหากุฏิตัวเองหายังไงก็ไม่เจอจนยอมรับแล้วช่างมันเถอะเราไม่เจอแล้วหลวงตาท่านจะดุจะด่าเราก็ยอมเราก็ว่าท่านจะดุจะด่าเราก็ยอมจะเข้าไปหาท่านเลยนะมันไม่มีแล้วทำไงให้ท่านนั่นแหละโกนให้แล้วก็ความรู้สึกไปอย่างนั้นพอคานเข้าไปเนี่ยจะไปสารภาพกับท่านกราบลงปุ๊บหัวนี่โล้นหมดแล้วท่านนั่งยิ้มเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานั่งร้องไห้เห็นไหมได้กำลังใจอีกเอาอีกแล้วทีนี้ลุกขึ้นมานั่งสมาธิเลยก็เรียกว่าหากินกับความฝันว่าอะไรฝันมาอย่างนั้นมันมีความสุขมันมีความปิติใจเห็นไหมความคิดก็เช่นกันสุขกับทุกข์เนี่ยสังเกตดีๆเถอะนะคิดไปถึงกรรมที่ดีๆก็มีความสุขคิดไปถึงกรรมที่ไม่ดีก็มีความทุกข์นะกรรมคือการกระทำของเราเนี่ยที่เราทำกรรมดีหรือกรรมชั่วไว้ย่อมส่งผลไปถึงความคิดเพราะมันเก็บไว้หมดเลยนะยกตัวอย่างคนที่ไม่เคยลักขโมยของเขาเลยจะคิดกังวลเรื่องว่าเขาจะมาจับเรานี่มันมีไหมเขาจะมาว่าเรานี่ขโมยเป็นไปได้ไหมไม่ได้เลยคิดไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราไม่เคยทำเขาเรียกว่าไม่สร้างเหตุผลนั้นยังไม่มีนะเราไม่เคยทำกรรมประเภทนั้นไว้แต่ถ้าเราเคยทำไว้ย่อมส่งผลแน่นอนถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยมีครอบครัวอยู่แอบไปคุยกับผู้สาวที่ไม่ใช่แฟนตัวเองเนี่ยระแวงกันนะครูบาเองเนี่ยแค่คุย messenger แค่นั้นเองนะ
ต้องลบละต้อง กลัวเขาจับได้ผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายประเภทเดียวกันครูบาจะรู้ดี ระแวงเขาเรียกระแวงกลัวนะแต่ถ้าคนที่ไม่ทำอย่างนี้ไม่มีทางกลัวนะเขาจะหยิบโทรศัพท์เราไปดูนี่เฉยไม่มีความลับเพราะไม่เคยปกปิดอะไรความรู้สึกมันจะเป็นอย่างนั้นนั่นเรียกว่ากรรมสำคัญมากนะไม่สร้างกรรมใหม่ท่านถึงมีเรื่องของศีลขึ้นมาไงเข้าใจไหมศีลนี่เป็นเครื่องเขาเรียกว่าเป็นเครื่องให้เราระมัดระวังนะแน่นอนว่าบุคคลใดเป็นอยู่ด้วยศีลนะกรรมที่จะทำไปสู่ความทุกข์จะไม่ปรากฏเพราะศีลนี่แหละเป็นเครื่องกั้นทุกข์ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดเราไปทำความชั่วสักอย่างนะความทุกข์ที่จะเกิดจากความชั่วที่เราไม่ได้ทำมันคงไม่มีแล้วเราไม่โกหกนะเราไม่โกหกด้วยเจตนาที่ไม่ดีหมายความว่าเราไม่โกหกด้วยความกลัวไม่โกหกด้วยความอยากได้ไม่โกหกด้วยความไม่อยากได้ความกลัวทำให้คนโกหกความอยากได้ทำให้คนโกหกความไม่อยากได้ทำให้คนโกหกทำไมว่าความกลัวทำให้คนโกหกนะกลัวเขาไม่ยอมรับจึงโกหกเขาเพื่อให้เขายอมรับนี่จริงไหมครูบาพูดถูกไหมนะกลัวเขาไม่รักเพราะอะไรเพราะไม่พอใจในความเป็นตัวตนตัวเองจึงพยายามโกหกเพื่อให้เขารักนะนี่ความกลัวนะด้วยความอยากได้โกหกหลอกลวงเขานะโกหกไปเรื่อยนะคนประเภทนี้เขาเรียกว่ามีกรรมและมีความลับแล้วต้องโกหกต่อไปต้องโกหกต่อเพื่อไม่ให้เขาจับได้ก็เลยเป็นเอาบาปต่อบาปไปเรื่อยนะบาปต่อบาปไปเลยพอรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนี่จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคนที่ไม่โกหกเลยไม่มีทางกังวลใจความกังวลใจกลัวว่าเขาจะจับได้ไม่มีการเป็นอยู่ด้วยความอาถรรพ์ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นไม่ขโมยไม่ต้องกลัวความทุกข์ที่เกิดจากการลักขโมยไม่มีทางนั่นบอกศีลเป็นเครื่องกั้นทุกข์ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดเข้าใจหรือยังไม่ต้องมาขอไม่ต้องมานั่งปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาดิยามิไม่ต้องนั่นเป็นประเพณีทำเพื่อประเพณีเท่านั้นนะศีลไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่ต้องมาขอศีลและไม่ต้องมาลาศีลนะสมัยพุทธกาลก็ไม่เคยมีมาขอศีลและมาลาศีลไม่มีนะท่านไม่มีมาบอกศีลและมาลาศีลศีลคือข้อปฏิบัติเท่านั้นนะเป็นข้อปฏิบัติเป็นข้อที่เธอพึงทำอย่างนี้อย่างนี้เถิดเธอห้ามทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพราะอะไรเพราะการทำสิ่งนี้ย่อมนำไปสู่ความเป็นทุกข์หรือเรียกว่าอกุศลการทำสิ่งนี้ย่อมนำไปสู่ความเป็นกุศลนะท่านพูดถึงเรื่องการกระทำหรือเรื่องของกรรมนั้นนะตัดเรื่องพวกนี้นะไม่ต้องมาอาราธนาไม่ต้องมาเบญจทรงเบญจศีลบางคนก็เอาสัก3 ข้อก็พอ มี5 ข้อเอา3 ข้ออีก2 ข้อเอาไว้ก่อน เมื่อก่อนนี่ครูบาก็ไปอย่างนั้นแหละเพราะเข้าใจว่านั้นแต่มันได้ถือสัจจะนะเขาจะเอาประโยชน์จากการอาราธนาศีลเอาละในเมื่อเราได้ลั่นสัจจะกับพระเจ้าพระสงฆ์เราจะเป็นผู้
ระมัดระวังและทำให้ได้ตามสัจจะของเรานี่มีประโยชน์อยู่นะแต่สำหรับที่ครูบาพูดนี่คือพูดที่มันเหนือขึ้นมานะที่มันเหนือขึ้นมาแล้วนะให้มันเห็นว่ามันมีสิ่งที่เหนือกว่านั้นอีกนะเพราะฉะนั้นให้รู้เลยว่าศีลเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปขอกับพระนะเพราะมันไม่ใช่เรื่องการขอเป็นการบอกกันเท่านั้นนะปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยันก็ท่องตามหลังกันนะมุสาวาดาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยันก็ท่องตามหลังกันนะท่องตามหลังกันไปงั้นนะสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปดาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีรันวิโสดเยนะรู้ท่องได้แต่แปลว่าอะไรในเนี้ยรู้กี่คนนะครูบาถามว่าแปลว่าอะไรสีเลนะสุขติยันติศีลนำไปสู่ความสุขสุขติงสุขะศีลนำไปสู่ความสุขนะเนี่ย5 ข้อนี้จะนำสู่ความสุขสีเลนะโภคสัมปดาศีลนำไปสู่โภคทรัพย์ศีลนำไปสู่โภคทรัพย์ยังไงก็ไม่เอาทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ไปสุรุ่ยสุร่ายไม่ไปลงกับอบายนะไม่ไปลงกับของมึนเมานะคบก็คบแต่คนมีศีลนะคนมีศีลใครก็อยากคบค้าสมาคมอยากทำธุรกิจด้วยเพราะอะไรเพราะไม่โกงเขาก็นำไปสู่ความงอกเงยงอกงามแห่งทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะเป็นสมบัติภายนอกและสมบัติของใจถ้าจะพูดให้มันถูกต้องสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปดาศีลนำไปสู่โภคทรัพย์คือสมบัติของใจเพราะความสุขนั้นจะรักษาไว้ซึ่งเป็นสมบัติซึ่งของใจได้ใจจะเป็นผู้เสพซึ่งความสุขนั้นนะถ้าไม่พูดถึงสมบัติภายนอกสีเลนะนิพุติยันติศีลนำไปสู่พระนิพพานเพราะอะไรเพราะศีลนี่เป็นพ่อแม่แห่งคุณงามความดีทั้งหมดศีลทำให้สมาธิเจริญได้ง่ายเพราะไม่มีความกังวลใจในเมื่อใจที่ไม่กังวลย่อมไม่คิดไปถึงเรื่องที่มันกังวลเมื่อไม่คิดในถึงเรื่องที่มันหนักอึ้งย่อมนำไปสู่ความสงบหรือเรียกว่าสมาธิไม่ต้องกังวลกับนั่นกับนี่ไม่ต้องกังวลอะไรสักอย่างนะใจมีสมบัติคือความดีจิตก็สงบได้ง่ายเอาลองไปขโมยของเข้ามาแล้วมานั่งสมาธิดูสิลองดูสินะมันจะทำสมาธิได้ไหมนี่เขาจะมาจับกูตอนไหนนะเขาจะจับได้ตอนไหนนะคิดอยู่นั่นแหละกังวลมีแต่ความกังวลแต่ถ้าไม่ทำไม่มีความกังวลการปฏิบัติก็ง่ายนำไปสู่นะความงอกงามแห่งสมาธิเห็นไหมศีลนำไปสู่คนงามความดีทั้งหมดนะบุคคลใดปฏิบัติตามศีลได้นะไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมปิดอบายภูมิทั้งหมดปิดนรกปิดความทุกข์ทั้งหมดนะพูดง่ายๆคือใจเข้าสู่ความเป็นมนุษย์เต็มภูมิท่านนึงบอกว่าคนที่นะเข้าถึงศีลบริบูรณ์ได้นะไม่กลับไปสู่อบายภูมิจะมีเพียงแค่มนุษย์สมบัติและสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเท่านั้นที่เป็นหนทางเดินของจิตเพราะอะไรเพราะไม่มีความทุกข์เหยียบย่ำหัวใจไม่มีความกังวลเหยียบย่ำหัวใจไม่มีกรรมที่เป็นอกุศลมาเหยียบย่ำหัวใจท่านถึงปิดความเป็นนรกเป็นสัตว์เดรัจฉานไปทั้งหมดเลยมีแต่มนุษย์สมบัติตัดเลยอะนี่เป็นภพของมนุษย์และสวรรค์เท่านั้นคือภูมิจิตตั้งเป็นมนุษย์แล้วก่อนที่จะเป็นอย่างอื่นต้องเป็นมนุษย์ก่อนเข้าถึงคุณงามความดีเต็มหัวใจก่อนอันนี้พูดถึงคุณสมบัติของจิตนะพูดถึงเรื่องของจิตล้วนๆเลยเมื่อจิตเข้าถึงความว่าเป็นมนุษย์คือมีศีลเนี่ยเป็นมาตรฐานมีคุณงามความดีเป็นมาตรฐานมันก็จะงอกงามไปสู่ความเป็นอริยะงอกงามไปสู่ความเป็นอริยะต่อไปเนี่ยศีลเป็นสิ่งสำคัญนะความกังวลในนั้นไม่มีหรอกนะสมาธิก็ดีนะ
การปฏิบัติธรรมไม่ได้เกี่ยวกับประเพณีเลยนะบางคนบอกครูบาสวดมนต์ได้ไหมมาถามเรานะมาถามว่าเราสวดมนต์ได้ไหมเราบอกเราไม่ได้บวชมาสวดมนต์อ้าวเขาก็งงสิพระไม่สวดมนต์จะทำอะไรอ่ะนะเพราะเขาเข้าใจว่าเป็นพระนี่ต้องมาสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นไงพอพระไม่ได้สวดมนต์ก็ว่าเราไม่ใช่พระเราบอกเราไม่ได้บวชมาสวดมนต์ใครอยากสวดก็สวดแต่เราไม่ได้บวชมาสวดมนต์เราบวชมารักษาใจเราต่างหากเนี่ยส่วนใหญ่วัดป่าเนี่ยสวดมนต์ไม่ค่อยได้หรอกได้อยู่นิดหน่อยได้แต่ทำวัดเช้าวัดเย็นไม่มากนะวัดป่านะถ้าจะสวดมนต์ไม่ค่อยได้กันเพราะว่าท่านไม่ได้สวดมนต์กันเลยเต็มที่ทุกวันพระนะเต็มที่เลยนะทุกวันพระค่อยลงมารวมกันเพื่อสวดมนต์แต่ส่วนใหญ่ก็จะสวดอยู่กุฏใครกุฏมันนะใครอยากสวดก็สวดใครไม่อยากสวดก็ไม่ต้องสวดบางคนก็ชอบดูลมชอบทำสมาธิอันนั้นไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้รู้เลยว่าศาสนาพุทธเราไม่ใช่ประเพณีแต่อาศัยประเพณีเพื่อเป็นบรรทัดฐานเพื่อเป็นบรรทัดฐานผู้ใหม่ย่อมอาศัยประเพณีถ้าไม่มีประเพณีเลยก็ไม่รู้จะปฏิบัติได้ไงถูกไหมไม่มีระเบียบวิธีปฏิบัติเลยก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนเป็นมาตรฐานคนที่เดินตามหลังก็เดินยากนะประเพณีก็มีประโยชน์แต่อย่ายึดในประเพณีนั้นนะอย่าเข้าใจว่าศาสนาคือประเพณีอย่าได้เข้าใจอย่างนั้นนะศาสนาเป็นเรื่องของใจล้วนๆนะเมื่อก่อนคนจะมีความคิดครูบาไม่แน่ใจว่าแถวนี้นะจะเคยคิดแบบที่ครูบาพูดไหมเขาจะมีความคิดว่าเวลาบวชเนี่ยสมมุติว่าครูบาบวชกับพระอุปชาองค์หนึ่งแล้วพระอุปชาเราวิบัติคำว่าวิบัตินี่คือท่านอาจจะเสื่อมออกไปด้วยเหตุใดก็ตามนะเสื่อมออกไปลาสิกขาออกไปนะเขาเรียกอุปชาวิบัติด้วยเหตุใดก็ตามนะถ้าเป็นสายพระป่านี่จะบางที่นะต้องพูดว่าบางที่เขาจะไม่ยอมรับกันสำหรับผู้ที่บวชกับอุปชานั้นจะมีความเข้าใจว่าพระรูปนั้นจะปฏิบัติไม่ขึ้นจะปฏิบัติไม่ได้เพราะอะไรเพราะอุปชาเสื่อมต้องยัตติใหม่มีไหมแถวนี้มีความเข้าใจอย่างนี้ไหมนะเสแถวนี้มีความเข้าใจอย่างนี้ไหมไม่มีครับผมไม่มีใช่ไหมครับยกตัวอย่างหลวงพ่อสามดงรู้จักใช่ไหมรู้จักครับผมหลวงพ่อสามดงเล่าให้ครูบาฟังว่าท่านบวชได้ประมาณ5 พรรษาเนี่ยท่านต้องยัตติใหม่เพราะว่าอุปชาท่านเสื่อมอุปชาท่านวิบัตินี่แหละท่านก็ไปถามครูบาอาจารย์ว่าผมนี่สมควรยัตติใหม่ไหมเพราะว่ามันตอนนั้นอุปชาท่านวิบัติครูบาอาจารย์ท่านก็ตอบว่าท่านก็พิจารณาดูนะเขาไม่ได้ตัดสินเนี่ยนะว่ายัตติหรือไม่ยัตติให้ท่านพิจารณาดูหากจะเป็นภัยต่อหมู่คณะนะท่านก็สมควรที่จะยัตติใหม่นะหรือท่านพูดอะไรอีกนี่เนี่ยครูบาก็จำไม่ได้หรือน่าจะเป็นหลวงตามหาบัวด้วยซ้ำที่เป็นคนบอกท่านนะอันนี้ครูบาก็ออกตัวไว้ก่อนนะว่าไม่แน่ใจบางทีความจำนี่อาจจะเลือนไปแล้วนะเคยได้ยินท่านเล่าให้ฟังท่านบวชได้5 พรรษาท่านก็เลยยัตติใหม่ท่านบอกว่าท่านไม่ได้บวชเอาพรรษานานเห็นไหมมันก็ลงที่ทำท่านบอกท่านไม่ได้บวชเอาพรรษานี่นะยิ่งท่านไม่อยากยัตติท่านจะยัตติทันทีสวนเลยถ้าไม่อยากยัตติใหม่ท่านจะยัตติ
มันจะมีเหตุผลเลยว่านี่อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยท่านสวนใจท่านไม่ได้สวนข้างนอกแต่สำหรับครูบาก็จะบอกเลยว่ามันไม่เกี่ยวหรอกพ่อแม่เลวมันเกี่ยวกับลูกเหรอไม่เกี่ยวลูกก็คือลูกพ่อก็คือพ่อลูกเลวเกี่ยวกับพ่อแม่ไหมไม่เกี่ยวบางคนนี่เลี้ยงลูกอย่างดีเลยลูกเลวก็มีนะบางคนนี่ลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่เลยซ้ำลูกดีก็มีนะเยอะแยะมากมายไม่ได้เกี่ยวหรอกไม่ได้เกี่ยวกับพ่อแม่นี่พูดถึงเลยว่ากรรมเป็นของตนไม่ได้เกี่ยวกับอุปชานะกรรมเป็นของตนนะให้รู้ไว้เลยนะเพราะฉะนั้นที่ครูบาพยายามพูดอยู่นี่ครูบาจึงบอกว่าทุกอย่างนะเป็นสมบัติของเราทั้งหมดเลยอยู่ที่เราไม่เกี่ยวกับใครไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยเนี่ยเหมือนอยู่วัดนั่นแหละมันก็มีทั้งพระดีพระไม่ดีนะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นั่นนะมีเหมือนกันหมดนะไม่ใช่ว่าจะมีแต่พระดีทั้งหมดไม่ใช่จะมีแต่มีแต่นักรบทั้งหมดสารพัดอย่างเหมือนกันเนี่ยมีทั้งดีและบ้าก็มีอย่างนั้นนะบางทีก็เป็นพระอรหันต์ก็มีที่วัดน่ะพระอนาคามีก็เยอะนะแม่ชีอนาคามีก็เพียบวัดนั่นน่ะนะบ้าแต่ก็โรงพยาบาลบ้าล่ะเพราะอะไรเพราะมันต้องเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเราอยากบรรลุธรรมไงครูบานี่ก็เคยบรรลุธรรมมาเป็นพระอรหันต์มาแล้วเหมือนกันนะแต่พระอรหันต์โมโหพระอรหันต์โกรธนะพระอรหันต์ยังไม่พอใจคนอื่นอยู่ยังเกลียดคนอื่นอยู่ว่ามันจะต่างจากเราเมื่อก่อนตอนไหนหรอวะอย่างนั้นความเป็นอรหันต์ก็คงไม่มีเสียวิโสแล้วนะหลงสภาวะเพราะอะไรเพราะมันได้ยินครูบาอาจารย์เล่าโอ้เหมือนโลกนี่ระเบิดอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ฟังมาไงสภาวะบรรลุธรรมนี่สิ่งที่คนนักปฏิบัติธรรมติดกันเยอะมากหลวงปู่เทศท่านบอกว่าหลงจิตเป็นนิพพานบ้างหลงความว่างเป็นนิพพานบ้างหลงสภาวะเป็นนิพพานบ้างหลงความรู้เป็นนิพพานบ้างเชื่อไหมว่าครูบาเป็นทั้งหมดเลยที่หลวงปู่เทศท่านเล่าไว้เป็นทั้งหมดเลยหลงสภาวะเป็นนิพพานเป็นอย่างไรสภาวะครูบาเดินจงกรมอยู่เนี่ยเดินจงกรมอยู่มันเหมือนกับเราถูกกระชากวิญญาณออกความรู้สึกนี้มันดีดผึ่งออกไปเลยดีดออกจากกายเนี่ยเหมือนเราแยกร่างออกมาเหมือนความรู้ข้างในนี้มันถูกกระชากออกมาเป็นตัวรู้นะหรือเรียกว่าวิญญาณนั่นแหละเด่นขึ้นมาล่องลอยเบาวิวไปหมดนะแล้วก็เห็นไอ้ตัวนี้เห็นไอ้ก้อนเนื้อนี่กำลังเดินอยู่นะไอ้ตัวนั้นก็อยู่ข้างบนอย่างเงี้ยเห็นนะมันตัวนี้มันรู้สึกว่าเป็นอิสระตัวนี้นะไอ้ตัวที่เห็นเนี่ยไอ้ตัวนี้หนักอึ้งไอ้ตัวนี้ไม่มีอะไรเลยเบาไปหมดนะกำลังเห็นมันทำงานนี่เดินจงกรมอยู่นะเนี่ยมันถูกกระชากออกมาเห็นเหมือนอะไรไม่เหมือนแบบโลกนี้แบบมันเหมือนมันระเบิดเป็นสิ่งเสี่ยงอะความรู้สึกอะเนี่ยเข้าใจว่าสภาวะนั้นเป็นการบรรลุธรรมเนี่ยนะมันก็ถูกอย่างเงี้ยแล้วว่าตัวเองบรรลุธรรมไงเข้าใจเอาว่าตัวเองเราบรรลุธรรมแล้วเนี่ยกิจของเราที่ได้ทำทั้งหมดจบแล้วนั่นมันว่าสิ้นงานแล้วนะพอมันเข้าใจอย่างนี้เนี่ยพอมันเข้าใจอย่างนี้มันจะปฏิบัติอย่างนี้ทีนี้มันจะเลิกปฏิบัติทุกอย่างจากที่เราเคยเพียรอย่างหนักแต่การเดินจงกรมนั่งสมาธิเฝ้าดูลมหายใจอยู่อย่างหนักเลิกหมดเลยปล่อยเป็นธรรมชาติทั้งหมด
เหมือนสมัยที่เรายังไม่เคยปฏิบัติเลยนะลมก็ไม่ดูไม่รู้อะไรงั้นนะไม่เอาอะไรงั้นปล่อยให้มันไหลให้จิตนี่ไหลไปกับสภาวะต่างๆปล่อยไปหมดเลยเข้าใจว่าตนนี้เป็นพระอรหันต์บรรลุธรรมเรียบร้อยแล้วจะไปบอกเพื่อนนะจะไปบอกเพื่อนว่าตนนี้บรรลุธรรมแล้วเพราะว่าเพื่อนพูดไว้เพื่อนภาวนาไว้ว่าหากเรานี่รู้เห็นคุณวิเศษอะไรให้ไปบอกเขาก่อนว่าอย่างนั้นเขาว่านะเราก็เลยเดินไปกุฏิเลยนะไปนั่งรอเพื่อนกำลังส่งน้ำอยู่นะไอเราก็นั่งรอส่งน้ำก็ส่งนานนะส่งนานมากกว่าจะซักผ้าซักอะไรเสร็จเรานั่งรอสูบบุหรี่ไปหมดประมาณ2 มวนได้แล้วมั้งรอนานด้วยการที่ให้เรารอเราเป็นพระอรหันต์ไม่ควรรอพระอรหันต์รอไม่ได้รู้สึกว่าในใจนี่มันรู้สึกว่าไม่พอใจอยู่แล้วแต่ยังไม่เห็นนั้นทีนี้เขาเดินผ่านหน้าเราครูบาก็นั่งอยู่ข้างประตูนะข้างบันไดนะเขาเดินขึ้นบันไดมาก็ผ่านหน้าเราโดยที่ไม่ก้มไม่แสดงความเคารพเขาจะไปตากผ้าอีกราวหนึ่งข้างๆนี่เดินผ่านพระอรหันต์ไม่แสดงความเคารพโกรธในใจนี่ไม่พอใจอย่างมากพระอรหันต์โกรธซึ่งเมื่อก่อนเขาก็เดินของเขาอย่างนั้นนะเราไม่เห็นขุ่นเคืองใจอะไรเลยนะเมื่อก่อนเขาก็เดินของเขาปกติเรากลับไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรแต่พอเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ได้เข้าใจไหมสวมหัวโขนแล้วหลงเข้าไปเป็นแล้วนะมันเหมือนคนธรรมดาที่เป็นอยู่ในหมู่บ้านน่ะนะเมื่อก่อนก็เป็นตาสีตาสาอยู่พอได้เป็นพ่อใหญ่สีกำนันสีอย่างเงี้ยเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเป็นกำนันเป็นหัวหน้าหมู่บ้านขึ้นมาเริ่มเบ่งนะหลงหัวโขนนั้นว่าตนเองนี่เหนือกว่าเขาสำคัญตนว่าสูงกว่าเขาดีกว่าเขานี่แหละความเป็นพระอรหันต์ตอนนั้นสำคัญว่าตนนี้ดีกว่าเขาเลิศกว่าเขาเนี่ยเขาต้องเคารพเราไม่กราบเราก็โกรธเนี่ยครูบาเห็นตัวนี้ว่าความทุกข์ที่มันอยู่ในใจเฮ้ยพระอรหันต์อะไรยังทุกข์อยู่เพราะใจเราฝึกจับทุกข์ไว้นะสิ่งเหล่านี้แสดงว่าเรานี่ไม่ใช่แล้วนะใจมันยังเสียบความทุกข์ยังมีผลของความทุกข์ความกังวลใจอยู่จะเรียกว่าสิ้นทุกข์ได้ยังไงมันก็มีตัวนี้ขึ้นมาหยั่งไว้กราบกุฏิเลยครูบานะไม่เป็นแล้วเอาใหม่กูจะไม่เป็นอะไรอีกสักอย่างนะตัวตนเอาตัวตนเข้าไปเป็นหลงนั่งไปนี่หลงว่าตัวเองนี่ว่างไปหมดนะนั่งไปนี่ว่างสว่างจ้าไปหมดหมายเอาตัวนั้นเป็นการบรรลุธรรมอีกนะหลงเข้าใจว่าเรานี่ปล่อยวางได้ทุกอย่างแล้วเรานี่เห็นชัดแล้วว่าทุกอย่างนี่ไม่ใช่อะไรกับอะไรไม่มีอะไรกับอะไรเลยนะหลงตัวนี้หลงความรู้หลงความเข้าใจสังขารตัวนี้สัญญาตัวนี้ว่านี่ไม่มีอะไรเลยกับอะไรเลยชีวิตนี่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอดีตไม่มีอนาคตไม่มีอะไรนะหลงตัวนี้โอ้ตัวนี้ยิ่งหลงหนักเลยไม่มีอะไรกับอะไรแต่ใจนี่รับผลของความทุกข์อยู่พอมันทุกข์ขึ้นมาปุ๊บก็เอาความรู้สึกว่าไม่มีอะไรกับอะไรมาข่มไว้มากดไว้ความทุกข์นั้นเป็นธรรมชาติหนึ่งเท่านั้นนะความทุกข์เป็นธรรมชาติหนึ่งนะหรือพูดง่ายๆคือกิเลสเป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมชาติของชีวิตเนี่ยเอาความรู้สึกนี้มากดข่มไว้จนวันหนึ่งมันไม่ไหวพอมันเจอความทุกข์หนักๆมันไม่ไหวถึงยอมรับว่าเราปฏิบัติไม่ถูกต้องแล้วนะเราหลงไปหยิบอยู่เสมอเราหลงไปแบกอยู่เสมอในเมื่อเราแบกสิ่งใดเราต้องวางสิ่งนั้นตลอดนะการที่ไม่หยิบไม่จับต่างหากถึงจะไม่ต้องวางสิ่งใดนะจิตยังวิ่งไปเกิดในภพของเวทนาอยู่จิตยังวิ่งไปเกิดในภพของความสุขความทุกข์ภพของความคิดหมายเอาสิ่งเหล่านี้เป็นนิพพานนี่เห็นไหมเป็นทั้งหมดครูบาวิปลาสก็เป็นเนี่ย
เขาเรียกว่าอาศัยความผิดนั่นแหละเพื่อเข้าถึงความถูกต้องมันต้องเรียนมีประสบการณ์ถ้าพูดถึงนักปฏิบัติจริงๆมันง่ายมากหลักของการปฏิบัติเพียงแค่มีสติกำหนดรู้ซึ่งลมเข้าลมออกเท่านั้นไม่มีอะไรมากกว่านั้นและไม่ได้ปฏิบัติเอาอะไรด้วยนะไม่ได้ปฏิบัติเป็นอะไรด้วยนะการที่ไม่เป็นอะไรต่างหากนะถึงจะเข้าถึงความจริงได้ทั้งหมดนะหากสำคัญว่าตนนี้บรรลุเป็นพระอรหันต์เป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์นะเอาตัวตนนั้นไปอย่างในภพภูมิของสิ่งนั้นเป็นสังขารทั้งหมดเขามาปรุงแต่งคิดเอาเข้าใจเอานะคนที่เข้าถึงธรรมชนิดนั้นจะไม่รู้สึกเลยว่าตนนี้เป็นอะไรจะมีเพียงความรู้เดียวที่ปรากฏขึ้นว่าไม่มีสิ่งนี้ปรากฏขึ้นในใจเขาเรียกว่าอาสวะขยะญาณเป็นความรู้ชัดด้วยอำนาจของสติปัญญาเป็นผู้เห็นว่าใจตนเองนั้นเป็นอย่างไรอาสวะกิเลสมีญาณคือความรู้อย่างรู้ว่าคุณสมบัติของใจตนนั้นณขณะนั้นเป็นอย่างไรเท่านั้นเองเนี่ยเขาเรียกว่าอาสวะขยะญาณนะจะมีในผู้ที่เข้าถึงธรรมทุกองค์นะสิ่งนี้ขาดไม่ได้จากใจของผู้ที่เป็นพระอริยะนะคือรู้สึกตัวนะรู้สึกตัวนะมีญาณหรือความรู้เนี่ยเด่นความรู้จะไม่ส่งออกไปภายนอกนะจะไม่ส่งออกไปภายนอกเลยจะไม่คอยไปตำหนิคนนั้นตำหนิคนนี้ไม่มีในใจจะไม่คิดไปอดีตไม่คิดไปอนาคตไม่วิตกกับอดีตและอนาคตใจจะตั้งเด่นอยู่ในกายคือลมหายใจดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่าบุคคลใดเจริญอานาปานสติบริบูรณ์แล้วนะสติปัฏฐานสี่ย่อมบริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดย่อมบริบูรณ์วิมุตติย่อมบริบูรณ์อยู่ในนั้นคำว่าอานาปานสติบริบูรณ์นะคือเป็นอยู่ด้วยลมหายใจเราตถาคตมีวิหารธรรมคืออานาปานสติทำเครื่องอยู่ของพระพุทธเจ้าคือลมหายใจวิหารคือวิหารหมายถึงเครื่องอยู่อันวิเศษเครื่องอยู่อันเลิศเป็นบ้านเป็นวิหารน่ะปราสาทวิหารน่ะมันงดงามมันที่สุดแล้วเป็นบ้านลักษณะของบ้านที่อาศัยที่วิเศษวิหารไม่ใช่บ้านธรรมดาแต่เป็นวิหารคือความงดงามความเป็นเลิศนะธรรมหมายถึงสภาวะนะวิหารธรรมหมายถึงนั่นแหละสภาวะความเป็นอยู่ท่านเป็นอยู่ด้วยลมหายใจนะอานาปานสตินี้เป็นวิหารธรรมของพระอริยเจ้าทั้งหลายนะคำว่าสิ้นการสิ้นงานหมายถึงสิ้นเจตนาต่างหากไม่มีเจตนาที่จะเฝ้าดูเฝ้าระมัดระวังเฝ้าปฏิบัติอีกต่อไปไม่มีนะมันเป็นโดยธรรมชาติของจิตเป็นด้วยคุณสมบัติของจิตไม่ต้องเฝ้าระวังไม่ต้องพยายามที่จะทำให้มันดูเมื่อก่อนเราพยายามที่จะดูลมเข้าลมออกต้องมีเวลาต้องพยายามไปนั่งสมาธิเดินจงกรมต้องมีเวลาต้องตั้งใจดูเขาเรียกว่าอาศัยเจตนาแต่พอปฏิบัติไปปฏิบัติมาจนเป็นอัตโนมัติแล้วเป็นธรรมชาติของจิตเรียกว่าเป็นคุณสมบัติของจิตจิตเข้าถึงสภาวะภูมิธรรมชนิดนั้นมันไม่ต้องพยายามไม่ต้องเจตนาที่จะทำสิ่งนั้นมันเป็นเองโดยธรรมชาตินะยกตัวอย่างเราฝึกอานาปานสติเนี่ยเพื่อฝึกอะไรรู้ไหมฝึกตื่นรู้ฝึกให้จิตนี้ตื่นรู้เราพูดโดยหลักของวิทยาศาสตร์นะพูดโดยหลักของวิทยาศาสตร์การทำงานของสมองเราเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองฝั่งของความคิดกับฝั่งของความรู้สึกนะฝั่งของความคิดคือจะไม่รู้สึกไม่มีความรู้สึกคำว่าไม่มีความรู้สึกคือไม่รู้สึกตัวจะไปอยู่กับความคิดหมดเลยจะจินตนาการสารพัดนะพออีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งไม่คิดคือฝั่งความรู้สึกตัวเนี่ยไม่ได้เคยพัฒนาเลยตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยนะตั้งแต่เล็กจนโตนี่คิดอย่างเดียวนะคิดไปสารพัดคิดไม่เคยได้หยุดและมารู้สึกตัวบ้างนะ
หนทางแห่งการรู้สึกตัวนี้จึงยากลำบากเป็นหนทางที่รกเพราะอะไรเพราะไม่ชำนาญไม่เป็นนิสัยไม่เป็นอัตโนมัติแต่คิดนี่เป็นอัตโนมัติเลยไม่ต้องบอกมันคิดเลยตื่นปุ๊บมันคิดปั๊บเป็นอัตโนมัติแม้แต่หลับมันก็คิดเป็นอัตโนมัติเข้าใจไหมเห็นอะไรปุ๊บมันตัดสินไปหมดเลยเห็นปุ๊บตัดสินเห็นปุ๊บตัดสินเนี่ยเขาทำอย่างนี้ตัดสินปุ๊บเขาทำอย่างนี้ตัดสินปุ๊บตัดสินเขาไปหมดทุกอย่างเห็นเพียงเล็กน้อยอ่านเพียงไม่กี่คำตัดสินบางคนนี่ฟังธรรมะอ่านธรรมะนี่นะอ่านแค่เขาพาดหัวข่าวยกตัวอย่างพี่น็อตเนี่ยชอบพาดหัวข่าวแบบรุนแรงมากพาดหัวคลิปนะครูบาฉายพูดถึงพุทธวจนะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยนะพาดไปพาดอย่างหนักหน่วงเลย คนก็จะเริ่มตำหนิไม่ฟังเลยนะตัดสินแล้วเข้าไปคอมเมนต์เลยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นไปนะซึ่งไม่ดูเลยว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนี่คือความเป็นนิสัยธรรมชาติของกิเลสจะคอยตัดสินส่งจิตออกนอกเสมอไม่มีเบรกที่จะยับยั้งว่าเฮ้ยเราลองศึกษาดูก่อนไหมว่าสิ่งที่เราเข้าใจกับความเป็นจริงนั้นคืออะไรเราไม่เคยเลยตัดสินไปหมดยกตัวอย่างเช่นเราดูคลิปเงี้ยเขามีคลิปที่เขาตัดมาแค่ว่ามีคนหนุ่มเดินมาถีบคนแก่เปี้ยงที่ยืนจับเสาเหล็กอยู่ถีบปิวเลยเปี้ยงตัดสินแล้วในใจว่าเลวอันนี้ถีบคนแก่เร็วแต่คลิปฉายต่อไปว่าไอ้คนหนุ่มนั้นไปพยุงคนแก่ขึ้นนะที่ถีบเพราะว่าไฟดูดถึงยอมรับนะนี่เขาช่วยคนแก่แน่เห็นไหมว่ามันเปลี่ยนไปใจเรานะก็จะตัดสินเราหมดเลยเราฟังดูเฉยๆไม่ได้นะมันจะไปในลักษณะอย่างนั้นนะเมื่อไรก็ตามเราเข้าไปตัดสินสิ่งต่างๆนะย่อมผิดเสมอฟังไม่ให้ดีเนี่ยเป็นสมมุติเสมอนะเมื่อไรก็ตามจิตเราไม่ส่งออกนอกไม่ไหลไปข้างนอกนะประหนึ่งว่ามีเราคนเดียวบนโลกความรู้สึกประหนึ่งว่ามีเราคนเดียวบนโลกหมายถึงว่าเราไม่ไปตำหนิใครทุกอย่างนี้เป็นประโยชน์แก่เราทั้งหมดเลยเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อน้อมเข้ามาสอนตนเองทั้งหมดนั่นคือคุณสมบัติของพระอนาคาพระอนาคามีเป็นไม่ยากหรอกเพียงแค่ไม่ส่งจิตออกนอกเนี่ยสมาธินี่คือแน่นปึงเลยรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลานะพูดง่ายๆคือรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาสมาธิของพระอนาคามีเป็นผู้กำหนดรู้กำหนดเห็นซึ่งขันธ์ห้าทำงานอย่างบริบูรณ์แล้วไม่ไหลหลงไปกับความนึกคิดปรุงแต่งกามมาราคะก็ขาดนะตอนนั้นนะคิดถึงเรื่องกามไม่ได้หรอกพวกนี้นะไม่มีทางนะตาเห็นปุ๊บก็สักแต่ว่าเห็นไม่ปรุงแต่งต่อนะประหนึ่งว่าเป็นผู้แสวงหาประโยชน์เท่านั้นจิตของพระอนาคามีจึงเขาเรียกว่าเป็นผู้แสวงหาประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่สำคัญว่าคนนั้นเลวไม่มีคนที่มีธรรมะบ้างนะคนที่พอมีธรรมะอยู่ในหัวใจบ้างจะมองไม่เห็นคนอื่นชั่วเลยฟังไว้ให้ดีนะคนที่มีธรรมะอยู่ในหัวใจจะมองไม่เห็นคนอื่นชั่วจะมองไม่เห็นคนอื่นชั่วจะไม่ไปตัดสินใครและจะไม่ประมาทคำว่าไม่ไปตัดสินนั่นแหละคือความไม่ประมาทเพราะบางทีไอ้คนที่ชั่วนั้นเขาอาจจะกลับมาดีก็ได้บางทีไอ้คนที่ดีกลับไปชั่วก็มีเพราะใจของมนุษย์มันไม่มั่นคงอยู่แล้วอย่างองคุลิมานเนี่ยนะฆ่าคนมานักต่อนักท่านกลับใจเป็นคนดีได้เป็นพระอรหันต์ได้เอาเห็นไหมจะสักแต่ว่ารู้แต่ว่าเห็นโดยไม่เข้าไปปรุงแต่งไม่ไปแทรกแซงไม่ไปยึดนะจึงไม่มีมิตรและไม่มีศัตรูนะไม่มีมิตรไม่มีศัตรูคนประเภทนี้จิตของพระอนาคาประหนึ่งว่ามีเราคนเดียวบนโลกความรู้สึกนะเข้าใจไหมเนี่ยไม่ใช่ไปฆ่าคนนั้นฆ่าคนนี้นะเนี่ยอย่าไปฆ่าเหมือนแม่ชีอยู่วัดนะ
ดี๋ยวก็คาตะหลิวมั่งคามีดมั่งแย่งกันมันมีแม่ชีอนาคามีองค์หนึ่งแม่ชีอนาคามีนะพูดถึงสมัยครูบายังไม่บวชไปซื้อพากันไปซื้อปลาจะกลับถ้ำนมผาแล้วก็มีโยมอนาคามีองค์หนึ่งมีโยมด้วยโยมก็เป็นอนาคามีแม่ชีก็เป็นอนาคามีอนาคามีกับอนาคามีพากันไปซื้อปลานะเราก็ว่าเขาไปทำอะไรตั้งนานแม่ชีจันก็ไปตอนนั้นแม่ชีจันไปยืนถือตะกร้าให้เขา ตอนนั้นแม่ชีจันยังไม่บวชยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยแม่ชีนี้ก็จะชี้เอาปลาตัวนี้เพราะมันสดมันเป็นเนี่ยจะให้เขาเอาตัวนี้ฆ่าให้ครูบาอาจารย์ไม่บาปว่าอย่างนั้น อีกคนนึงก็จะเอาปูอัดทะเลาะกันนะว่าครูบานี่ชอบปูอัดบางทีก็ว่าครูบานี่ชอบนึ่งปลาทะเลาะกันเรื่องความชอบของครูบาเนี่ยคือใจเขาจะทำให้ครูบาฉันนั่นแหละนะแม่ชีอนาคามีทะเลาะกันทีนี้แม่ชีจันนี่งงเลยไม่รู้จะเอาอะไรแม่ชีจันก็บอกทำไมไม่ซื้อเอามันทั้งสองนั่นแหละจบเงินก็เงินแม่ชีจันแล้วทีนี้ก็มาว่าวันนั้นเราขับรถไปให้สมัยเรายังไม่บวชนะเราขับรถไปให้แล้วเขาก็พูดถึงเรื่องพระอรหันต์แม่ชีอนาคามีเนี่ยนะอาจารย์ตะวันนี่เป็นพระอรหันต์หรือเปล่าอาจารย์ตะวันเป็นพระอรหันต์เราก็เลยถามแม่ชีรู้ได้ยังไงรู้สิว่าอย่างนั้นท่านว่านะถ้าแม่ชีรู้ได้ยังไงเราก็ถามย้ำอีกแต่เขาได้แต่บอกว่ารู้สินะแล้วก็ว่ามันรู้ได้ยังไงว่าเป็นพระอรหันต์นะเนี่ยเชื่อไหมว่าไม่มีใครรู้เลยว่าใครเป็นพระอรหันต์เชื่อไหมหรือใครยังเข้าใจอยู่ว่าพระอรหันต์ย่อมรู้จักพระอรหันต์ครูบาเชื่อว่าหลายคนเข้าใจอย่างนั้นเพราะว่าอะไรพระโสดาบันย่อมรู้ว่าพระโสดาบันรู้จักพระโสดาบันด้วยกันพระอรหันต์ย่อมรู้ว่าใครเป็นพระโสดาบันรู้วาระจิตไปอย่างนั้นปิดไลน์ยังปิดไลน์เลยปิดเลยมันพูดไม่ได้มันไม่เต็มปากเลย